สวัสดีจ้าเพื่อนๆจากเพื่อนๆจ๋ายายน้องกับจิพาเพื่อนๆมาชมนะคะมาชมขบวนของงานผลไม้4 ตำบลนะคะเนาะซึ่งกับปีนี้ก็ตำบลบ้านเก่ายาดีเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพนะคะในการจัดทำนะคะเนาะซึ่งแต่ละปีเพิ่นก็จัดทำกันจังซี่นี่ก็คือขบวนของเก่ายาดีของเฮานะจ๊ะซึ่งก็นำโดยท่านนายกนี่จ้ะเพิ่นจ๋าท่านนายกตำบลบ้านเก่ายาดีเฮานะจ๊ะก็พร้อมด้วยคณะกองงานของเพิ่นนะจ๊ะเนาะนี่ก็คือขบวนของตำบลเก่ายาดีของเฮาจ้ะเพื่อนๆจ๋ายายน้องกับพาเพื่อนๆเฮามารับชมขบวนของเพิ่นเลยจ้ะเนาะเพิ่นก็จัดแต่งได้สวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะซึ่งเพิ่นก็จะมีผลไม้ลากไม้นะจ๊ะจัดแต่งโพละใส่ให้นางหาบนางงามนะคะเพิ่นได้หาบได้ค้อนนะคะเอามาให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าผลไม้ลากไม้เพิ่นก็จัดแต่งใส่รถใส่ล่าเนาะค่ะเนาะโอ้ยเบิ่งนี่มีแต่ผู้งามๆผู้สวยๆเลยจ้าเพื่อนๆจ๋ามาเบิ่งนางหาบนายค้อนนะคะเพื่อนๆโอ้ยโดยงามคักเพื่อนๆจ๋าเป็นตะม่วนค่ะเป็นตะม่วนแต่ละปีนะคะซึ่งเพิ่นก็จัดขึ้นมาซึ่งก็จะตรงกับวันที่7ของเดือนกรกฎาคมทุกปีนะจ้าม่วนจ้าม่วนมาเบิ่งเด้อกำลังกันเด้อจ้าเพื่อนๆจ๋าซึ่งขบวนแต่ละขบวนนะคะเพิ่นก็จัดได้สวยงามซึ่งก็จะมีนางงามนะคะประจำรถผลไม้ของเพิ่นนะจ้ะเนาะงามคัก งามคักนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยเป็นจังไดเนาะโอ้อันนี้ของรพสตเก่ายาดีเฮาตัวนี้แม่ จ้าเพื่อนๆจ๋ามาเบิ่งน้ำกันนะคะเนาะมาเบิ่งน้ำกันเด้อเพื่อนๆจ๋าพุ่นละเบิ่งขบวนแต่ละขบวนเพิ่นจัดดูค่ะเพื่อนๆจ๋างามคักเนาะค่ะเนาะซึ่งก็ต่อไปอันนี้เป็นขบวนของไอ้นางไอนะจ้านางไอขบวนของนางไอหรือผ้าแดงนางไอนี่จ้ะซึ่งก็มีขบวนไอ้เด็กไอ้น้อยแล้วก็เด็กน้อยเป็นกะลอกดอนได้จ้ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยดื้อแท้กะลอก นี่ก็นางงามนะคะนางงามผาแดงนางไอนะคะเพิ่นก็จัดแต่งงามนะคะสำหรับรถผลไม้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าจ้าเพื่อนๆจ๋ายายน้องก็สิพาเพื่อนๆเฮาชมพบกระบวนการแล้วก็ฟังเสียงพิณน้ำกันไปมวนๆเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ๋าก็รับชมรับฟังเบิ่งไปน้ำกันเด้อจ้า